โคนกล้วยน้ำว้าสวยๆปลอดสาร 100% จ้าปุ๋ยดีปลูกอะไรก็งามเบิกบานสมชื่อเลยไปดูกันเลยสวัสดีทุกคนวันนี้มาจับเข่าคุยกันมีหลายท่านถามมาเยอะมากนะคะว่าเล็กใช้ปุ๋ยอะไรทำไมต้นไม้เล็กงามทำไมต้นไม้เล็กงามมะละกอพริกมะเขือทุกสิ่งทุกอย่างเขียวงามไปหมดแม้กระทั่งมะม่วงนะคะลูกโตแข็งแรงมากๆถ้าติดตามแล้วคือผลหมากรากไม้ที่เล็กใช้เล็กจะใช้ปุ๋ยชีวภาพหรือปุ๋ยอินทรีย์นี่คือหมักเองจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและนี่ที่ขาดไม่ได้รู้จักกันมานานหลายปีคือปุ๋ยเบิกบานนะคะท่านผู้ชมจะเห็นว่าสีมันเปลี่ยนกระปุกนี้ถ้าใหม่ๆนะคะจะเป็นสีเขียวและมีกลิ่นหอมคือใช้กับข้าวได้ผลผลิตเยอะมากรับรองว่าไม่ผิดหวังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่นาเล็กมีน้องหมาอันนี้ล้อมคอกนะคะคือแทนที่จะล้อมคอกให้หมาล้อมคอกให้ต้นไม้ค่ะมีต้นกล้วยนะคะแล้วก็พริกมะเขือหลายอย่างเลยค่ะท่านผู้ชมก็คือเล็กจะล้อมไว้ไม่ให้หมามาทำลายต้นไม้แทนที่ว่าปุ๋ยจะทำลายสัตว์แต่ไม่นะคะสัตว์เลี้ยงเล็กเยอะมากคือปลอดภัยมากและตัวนี้เพิ่มผลผลิตโดยเฉพาะข้าวนะท่านผู้ชมมีคนเอาไปใช้จริงเรารีวิวจริงนะคะดาวเรืองของเล็กนะท่านผู้ชมทั้งที่ขาดน้ำแต่เล็กเอาปุ๋ยเบิกบานเนี่ยค่ะมาเร่งทำให้ดอกใหญ่สวยแล้วก็เราปลูกแบบชีวภาพนะคะมันจะทำให้ดอกไม้ของเราคืออยู่ได้นานคงสภาพแล้วก็ปลอดภัยเวลาที่มีคนเอาไปร้อยนะคะคือมืออะไรต่างๆเขาก็จะไม่คันนะปุ๋ยตัวนี้ดีมากใส่พริกอัมพวาโกของเล็กติดดอกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมมะละกอด้านหลังสวยมากเพราะปกติก่อนหน้านี้ฝนไม่ตกแล้วจะรู้ว่าแรงมากแต่ต้นไม้ของเล็กคือดีมากใครสนใจให้คลิกคำว่าเบิกบานนะคะคลิกคำว่าปุ๋ยเบิกบานแล้วเล็กจะมีลิงก์ที่มีช่องทางการไปซื้อนะคะคือเล็กไม่ได้ขายนะท่านผู้ชมดีมาบอกต่อของดีจริงเล็กถึงบอกนะคะคือมันดีจริงๆและถ้าใครใช้ปุ๋ยเคมีใส่ตัวนี้เอาไปร่วมด้วยเราจะลดปริมาณปุ๋ยเคมีลงได้เยอะมากๆประหยัดมากค่ะและคนที่เอาไปใส่ข้าวนะท่านผู้ชมคือเขาเห็นผลจริงเพิ่มผลผลิตได้10-20-30%เลยค่ะจริงๆข้าวแข็งแรงสวยไร้โรคนะคะตัวนี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมชื่อว่าปุ๋ยเบิกบานค่ะเร่งโตรากแข็งแรงกิ่งก้านใบและทำให้ผลโดกค่ะเยี่ยมจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงเยี่ยมที่สุดเลยค่ะไปหาซื้อได้เลยนะคะ